ไฟ Maple Standard โคมไฟตัวใหม่ของไฟ Maple นะครับเป็นโคมไฟที่ดีไซน์สวยใช้งานง่ายน้ำหนักเบาเพียงแค่133 กรัมเปิดได้นานสุดถึง62 ชั่วโมงนะครับความสว่างก็ได้250 ลูเมนมีโหมดไฟให้เลือกตั้งแต่กลางเข้มอ่อนนะครับแล้วก็มีโหมดไฟสีแดงรวมถึงไฟฉุกเฉินนะครับชาร์จด้วยระบบ USB Type C ครับด้านบนตรงนี้จะมีฮุกนะครับสำหรับการเกี่ยวเต็นท์หรือว่าเกี่ยวสายอะไรตามต้องการนะครับส่วนด้านล่างจะเป็นแม่เหล็กนะครับผมไม่ว่าจะแคมปิ้งเดินป่าหรือว่าใช้ที่บ้านก็เหมาะสมนะครับมีด้วยกันทั้งหมด2 สีแล้วก็แถมซองมาให้ในชุดด้วยครับผม